สดีค่ะพวกเรา The Copy Cat นะคะมู่นะคะนักร้องนำปอนเบสครับผมครับแฮมกีตาร์ครับพวกเราก็เป็นวงอินดี้ป๊อปนะครับก็คือพวกเราได้แรงบันดาลใจมาจากดนตรียุคเก่าๆนะครับผสมผสานให้เป็นดนตรีรูปแบบใหม่นะครับครับติดตามเราได้ทุกช่องทางนะครับ Facebook Twitter Instagram นะครับก็พิมพ์ได้เลยครับ The Copy Cat ครับรวมถึง YouTube และสตรีมมิ่งด้วยครับใช่ก็วันนี้เราได้มาร่วมสนุกกับในงาน CA Live House ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับโอกาสนี้แล้วก็ทุกคนทางบ้านก็รักษาสุขภาพนะคะขอให้ปลอดภัยค่ะสวัสดีทุกคนนะคะพวกเรา The Copycat นะคะไม่ได้เจอกันสนานเลยวันนี้พวกเราขน4เพลงที่ทุกคนน่าจะชื่นชอบกันมาให้ฟังค่ะ Merci et toi Tu vas bien Je n'ai pas eu de nouvelles depuis longtemps Bah oui je vais bien beaucoup de choses à faire comme d'habitude en fait je serai en ville ce week-end Est-ce que tu penses qu'on pourra se voir 1 2 3 4
คนอีกครั้งนะคะเพลงที่เพิ่งจบไปก็อันไนไลท์นะครับเพลงอันดับที่2ของพวกเรานั่นเองใช่ก็สวัสดีทุกคนยังเป็นทางการอีกครั้งนะคะก็พวกเรา The Copy Hat นะคะไม่ได้เจอกับทุกคนสนานพูดได้ว่าตื่นเต้นเจอกันอีกทีทุกคนดูเล็กลงนะก็สวัสดีทุกคนนะคะก็พวกเราอยู่ในงาน CEA Live House ขอบคุณมากนะคะที่ให้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในวันนี้แสงสีสวยใช่ไม่ได้ออกจากบ้านนานมากใช่ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างอยู่ทางนู้นสบายดีเปล่าวันนี้นะคะพวกเรา Copycat ก็เอาเพลงที่ทุกคนน่าจะคุ้นหูมาให้ทุกคนฟังใช่ครับผมเพื่อหายคิดถึงกันนะคะแล้วก็เพลงต่อไปเป็นเพลงที่แฮมฐานิตแต่งขึ้นมานะคะก็เป็นเพลงที่พวกเราเพิ่งปล่อยไปไม่นานมานี้เองใช่ครับอยากเล่าถึงเพลงนี้หน่อยไหมก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่แต่งให้กับคล้ายย้อนวัยไปประมาณปี70อะไรเงี้ยคล้ายๆแบบว่าหนังที่แบบเนาะความรักวัยรุ่นความรักไฮสคูลครับก็ลองฟังกันดูครับสนุกใช่เพลงนี้ Highway ค่ะใครอยู่บ้านอยากเต้นตามก็เต้นได้ลุยค่ะไปเมื่อมันไม่กี่วีคที่แล้วนะคะใช่ก็ใครยังไม่ได้ไปฟังสดๆก็ลุยค่ะโอเคเพลงต่อไปนะคะเป็นเพลงสุดพิเศษจากพวกเรานะคะนอกจากตัวเพลงมันจะพิเศษแล้วเนี่ยวันนี้เราก็จะทำเวอร์ชันพิเศษมาให้ทุกคนฟังในงานนี้เลยนะคะใช่ก็เพลงนี้เป็นเพลงที่เราไม่ได้ร้องคนเดียวมามีคุณแฮมนะมาร้องกับเราด้วยนะคะก็เป็นเพลงช้าเพลงเดียวป่ะใช่ครับเป็นเพลงช้าก็เป็นเพลงคู่เป็นเพลงคู่เพลงเดียวแต่งโดยแฮมเหมือนเดิมเพลงช้าเพลงเดียวของ Copycat ตอนนี้ที่มีนะคะก็เป็นเพลงที่พูดถึงความรักที่ขมขื่นนั่นเองขมขื่นไม่สมหวังเหมือนการสาดสีสาดความหวังก็คือเราคาดหวังในตัวเขาแหละแต่เขาไม่ได้เป็นหนังหวังเราใช่ใช่ก็มันก็เลยออกมาเป็นเพลง Painting ซึ่งคุณแฮมก็แต่งขึ้นมาอีกแล้วนะคะครับแต่งเพลงเก่งนะครับแต่งเพลงเก่ง
ค่ะนักรักนะก็เพลงนี้คุณแฮมอยากจะพูดอะไรเป็นพิเศษไหมฮะก็ไม่มีครับเริ่มเลยได้ค่ะเพลงนี้เพนติ้งค่ะI paint you in my dreams.
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอบคุณครับโอ้ยดิ่งเลยอ่ะโอเคค่ะก็มาถึงเพลงสุดท้ายของพวกเรานะครับเวลาช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วรอเพื่อนเพื่อนเซตอัพเครื่องแป๊บนึงนะครับพร้อมนะครับมันเดินทางมาเร็วมากเลยเนาะเวลามันแบบว่าใช่สี่เพลงเหมือนเพิ่งเล่นไปหนึ่งเพลงอ่ะไม่ใช่ก็สำหรับเพลงสุดท้ายนี้นะคะเพลงสุดท้ายนี้เป็นเพลงพิเศษมากๆเพราะว่ามันคือเพลงแรกของพวกเราเลยนะคะเป็นเพลงที่ทุกคนแบบน่าจะรู้จักพวกเราในนาม The Copycat นะคะก็เราเชื่อว่าหลายๆคนทางบ้านน่าจะแบบอาจจะคุ้นหูหรือเปล่ากับเพลงนี้นะคะถ้าใครร้องตามได้ฮูฮาตามได้ก็ช่วยกันช่วยกันนะคะให้ข้างบ้านรู้จักเพลงเราด้วย ยังไงก็ฝากติดตามผลงานเพลงของพวกเราไปเรื่อยๆใช่ในปีนี้พวกเราก็วางแผนว่าจะมีเพลงใหม่ๆเต็มไปหมดแล้วก็อาจจะมีอัลบั้มให้ทุกคนได้เอาไปฟังถ้าไม่ผิดแผนนะฮะถ้าไม่ผิดแผนใช่ใช่ใช่ก็ยังไงอยู่ทางนู้นก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะทุกคนในที่นี้ด้วยนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะงาน CEA Live House ก็ขอบคุณที่ให้พวกเรามายืนตรงนี้เออใช่คือแบบไม่ได้เล่นคืออยู่บ้านก็เหงาหงอยอ่ะเออได้ออกมาทำนู่นทำนี่บ้างก็รู้สึกดีนะคะกระชุ่มกระชวยยังไงก็ฝากด้วยฮะได้เพลงนี้ My Baby นะคะ